เดี๋ยวชมวิวพี่น้องไปก่อนบอไปเขาถ่ายอยู่เลยเอามาหน่อยรถตามตูดโบเลยจีบ่เอาละขึ้นกระทะมันนี่จูงเอาโอ้ยเอาไปหน่อยวะทำไมมันไกลขนาดนี้8 กิโลเที่ยวทะเลปลายสาเลนโบกระเป๋ารถขาไปคนละขั้นพี่น้องขากลับเหลือ3 ขั้นโดนขโมยจักรยานพี่น้องแม่ปาตีนสิมาแซงเนี่ยจะหน่อยกว่าสิฮักไปใช้ทั้งหนาเพิ่นตอนไปคนละคัน
ขาไปขากลับคันเดียวพี่น้องสงสัยปั่นไม่ไหวแล้ว ไปแม่ขี่รถบดีนะไอ้พ่อน่ะพ่อจะห้ามห้านะขี่ดีบดีน่ะขี่นี่ไม่ว่าหนีห้าน่ะคนหนึ่งก็ได้อยากแซงอยากนั่นอยากนี่ไอ้โบนั่นก็กระจอกเอารถมากกับโบอยากถีบเอาไปเพราะข่อยนี่ก็ข่อยก็เอาน้ำใส่ไว้ข่อยก็บ่จื้อโอ้ยข้ามกลับเป็นตะย่านน้อยพออันเดอร์คนไห้รถก่อนมันสิไปอยู่แล้ว ลบไปแน่เธอจักรยานไฟฟ้า อืมได้อยู่อีกคันหนึ่งแม่จ้าอีกคันหนึ่งเบาเลยครับนะเออหมดแล้วทางรถเมล์แหละแมนบ่ติดดอกมันเป็นเส้นนั่นมันเส้นนั่นบ่เป็นเส้นหลักขับสาไปแล้วเลยเขาบอกไงเครื่องเดียวพอเฮ้ลูกหนังนวลกันเลนสายเลนสมปาโลมาที่เดิม ให้อาหารนกใช่ไหมอาหารนกแม่นางนวลเยอะแยะเลยพี่น้องสาวๆคนครับ
เดี๋ยวอาหารใช้อาหารไหน